โอเคสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะการสัมภาษณ์งานแล้วก็การหางานของเราที่ประเทศไต้หวันค่ะเราเกริ่นก่อนเราหางานใช้เวลา1เดือนนะคะสายวิศวกรรมเราจบปอตรีสายโรบอติกส์นะคะแล้วก็จบปอโทสายคอนโทรลที่ไต้หวันแล้วก็เราหางานใช้คีย์เวิร์ดอยู่4ตัวหลักๆค่ะหลักสุดก็คือใช้โรบอติกส์แล้วก็มีคอนโทรลซิสเต็มเอนจิเนียร์แล้วก็ซิสเต็มอินทิเกรเตอร์ค่ะแล้วก็เราใช้3เว็บไซต์นะคะในการหางานเว็บไซต์แรกก็คือ104เว็บไซต์ที่2ก็คือ1111แล้วก็เว็บไซต์ที่3ก็คือ LinkedIn ค่ะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะโอเคแล้วก็เราใช้เวลาในการหา1เดือนเราได้สัมภาษณ์ไปทั้งหมด6บริษัทนะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่า6บริษัทเนี่ยเป็นยังไงเริ่มที่บริษัทแรกนะคะเป็นบริษัทโรบอติกส์ของอเมริกาแต่ว่ามีโปรดักชันไลน์อยู่ที่ประเทศไต้หวันใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะเราสมัครไปเป็นซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์มีการสัมภาษณ์ทั้งหมด5ครั้งโอเคเยอะมากก็คือครั้งแรกเนี่ยเป็นคุยกับ HR ก่อนนะคะแล้วก็ครั้งที่2เนี่ยเป็นการสอบเขียนโค้ดค่ะเขาให้เวลาเรา6ชั่วโมงในการทำโปรแกรมมิ่ง4ข้อคือเรารู้สึกว่าถ้าเตรียมตัวมาดีอ่ะมันก็น่าจะทำได้นะแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้สายแบบเขียนโค้ดเพียวๆไงแล้วเราเพิ่งมาฝึกเขียนแบบเมื่อไม่นานอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบมันจะเป็นประเภทหนึ่งของการทำโปรแกรมเลยนะถ้าใครอยากจะแบบฝึกอ่ะก็คือไปฝึกได้ที่ Lead Code หรือว่ามีหลายเว็บไซต์เลยที่เราสามารถไปหาได้เนาะแล้วก็เราแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครอยากไปบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่นแบบ Google Shopee อะไรเงี้ยคือต้องฝึกอันนี้ไว้เพราะว่าถ้าเราอยากเป็นซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์เขาจะสอบแบบนี้แหละแล้วก็อันนี้นะคะเราก็ทำไม่ได้ทั้งหมดนะมี4ข้อเราก็ทำได้ประมาณแบบสัก 2-3 ข้ออะไรเงี้ยแล้วก็เราจบการสัมภาษณ์ตรงนี้นะคะเพราะว่าเราก็ได้บริษัทที่เราทำงานอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าแบบโปรเซสมันค่อนข้างยาวมาก5ครั้งนะคะครั้งที่3เนี่ยถ้าสมมติว่าเราแบบไปต่อเนาะครั้งที่3เนี่ยเขาก็จะมีเทคนิชเชียนโทรมาถามเรื่องที่โค้ดที่เราเขียนไปแล้วก็ครั้งที่4ก็จะมี HR โทรมาแบบคุยเรื่องผลประโยชน์แล้วก็ครั้งที่5ก็คือแบบคุยกับ CTO แบบ in person นะคะที่บริษัทที่ไต้หวันอันนี้ก็คือเราขอบอกเลยว่างานเนี้ยคือจริงๆค่อนข้างน่าสนใจนะคะเพราะว่าจริงๆโรบอติกส์ในไต้หวันก็ไม่ได้มีเยอะมากบริษัทเนี้ยก็เป็นบริษัทที่น่าสนใจแล้วก็ HR น่ารักมากก็คือแบบว่าทำงานดีตามงานดีแล้วก็แบบว่าตอบอีเมลดีมากนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นบริษัทที่1เนาะบริษัทที่2ก็คือบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่ทุกคนรู้จักดังมากระดับโลกก็คือเราสมัครไปเป็นตำแหน่งชื่อ Test Engineer วงเล็บ Automation จะบอกว่าเราไม่รู้อะไรเลยเว้ยเกี่ยวกับ Test Engineer แต่เราสมัครเพราะว่าเราเห็นคำว่า Automation คือแบบไม่ควรทำแบบนั้นนะคะก็คือแบบอันนี้เราสมัครไปใช่ปะสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดีก็คือเราได้สัมภาษณ์กับเอนจิเนียร์1ครั้งนะคะเอนจิเนียร์ก็คือโทรมาคุยกับเราพูดกับเขาไปตรงๆว่าเราไม่รู้นะว่าแบบว่าไอที่เราต้องทำเนี่ยมันเป็นยังไงเราไม่มีประสบการณ์แต่ว่าเราอยากจะลองดูถ้าเขาให้โอกาสเราก็จะฝึกฝนอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราก็คุยไปคุยมาอะไรเงี้ยเนาะเขาก็เข้าใจเราก็เข้าใจเขาเนาะว่าแบบเราไม่มีประสบการณ์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาขอไปคิดดูก่อนแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าใครที่อยากจะทำบริษัทระดับโลกอะค่ะคือเราต้องพร้อมมาแล้วก็คือแบบเขาจะไม่มานั่งรอเราฝึกนะคะก็คือแบบเราจะต้องพร้อมแล้วในตำแหน่งนั้นๆที่แบบเราสมัครไปอันนี้ก็คือแบบเป็นฝากไว้เนาะว่าแบบใครอยากทำงานบริษัทใหญ่ๆแล้วก็บริษัทที่3นะคะที่เราไปสมัครก็คือเป็นบริษัททำของเล่นนะคะของเล่นโรบอติกส์คือเรามีความสนใจเกี่ยวกับพวกของเล่นแล้วก็การศึกษาอะไรเงี้ยมากๆมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะไรเงี้ยเราสมัครไปเป็นซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์นะคะแล้วก็เขาก็เรียกไปสัมภาษณ์แบบ in person มี2คนที่สัมภาษณ์เราก็คือเป็น hardware engineer กับ electrical engineer แล้วก็แอบมีปัญหาเรื่องภาษานิดนึงก็คือแบบว่าเขาแบบพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องแล้วเราก็พูดภาษาจีนไม่ได้เก็ตปะก็มีปัญหานิดหน่อยแต่ว่าเราก็ใช้รูปภาพอะไรเงี้ยคุยกันก็พอเข้าใจอยู่บริษัทเนี้ยจะถามเป็นแนวคอนเซปต์ก็คือแบบว่าคิดว่าแบบดีไซน์จะต้องแบบยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มีไอเดียอะไรไหมในการดีไซน์แบบใหม่ๆอะไรประมาณนี้อันนี้ก็แบบเป็นพวกแนวคิดอะไรอย่างงี้มากกว่านะแล้วก็ไปบริษัทที่4บริษัทที่4เนี่ยก็คือแบบเป็นบริษัทรถอัตโนมัติที่ทำโคกับมหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะก็คือเราสมัครไปเป็น autonomous vehicle engineer ซึ่งแบบ description คือตรงกับเรามากคือแบบ thesis เราอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงมากกับสิ่งที่เขาอยากได้มีคนมาสัมภาษณ์เรา3คนมี manager มี professor แล้วก็มี PhD นะคะคืออันเนี้ยเทคนิคมากก็คือแบบเทคนิคที่สุดเท่าที่เราเคยแบบ
เท่าที่เราเคยสัมภาษณ์มาเลยก็คือเขาถามว่าโปรเจกต์จบเราอะเราทำอะไรเราทำยังไงแล้วก็แบบว่าเขาถามว่าแบบเนี่ยเขาอะมีปัญหาแบบนี้อยู่แล้วเราจะแก้ให้เขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบดิสคัสกันแบบว่าเทคนิคมากๆแล้วก็แบบว่าเขาก็จะคุยกับเราแบบเนี่ยเขารู้จักแบบวิธีนี้นะแบบเราคิดว่ายังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือว่าแบบค่อนข้างจะลึกนะคะแล้วก็มีการคุยกันเนี่ย2 ชั่วโมงนะคะอันนี้แบบว่าเราขอให้ข้อคิดกับทุกคนอย่างหนึ่งก็คือเราคุยกับเขานานมากเลยใช่ปะดูเหมือนกับแบบน่าจะได้แล้วเนาะนานมาก2 ชั่วโมงแต่ว่าเราไม่ได้บริษัทนี้เราคิดว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ข้อสรุปอะไรเลยจาก2 ชั่วโมงเนี่ยคือเหมือนกับว่าคุยกันไปเรื่อยคุยแบบคุยสนุกมากแต่ว่าแบบสุดท้ายไม่ได้ตกลงกันเลยว่าเราจะทำอะไรเราจะเข้าไปตำแหน่งไหนอะไรเงี้ยคือแบบไม่มีอะไรแบบชัดเจนเลยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะก็คือแบบถ้าเราไปสมัครงานอะไรเงี้ยพยายามจบดีลให้ได้ภายในเวลาที่เรามีอันนี้ก็คือแบบเป็นข้อคิดสำหรับเราสำหรับทุกคนไม่ใช่ของเราก็คือทุกคนนะแล้วก็ข้อ5ก็คือไม่ใช่บริษัทที่5นะคะก็คือเป็นบริษัทSystem Integrator ก็คือแบบเหมือนรับออเดอร์มาจากลูกค้าแล้วก็ทำสิ่งนั้นกลับไปให้ลูกค้านะคะสมมติแบบลูกค้าแบบอยากได้ระบบโรบอทอะไรแล้วก็ทำกลับไปแบบนั้นให้เขาอย่างนี้โอเคอันเนี้ยคือแบบว่าเป็นการสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะ traditional ก็คือเข้ามามีการสอบก่อน15 นาทีก็แบบเป็นคำถามง่ายๆเนาะเป็นคำถามแบบอมลอเขียนยังไงแล้วก็แบบบิดคืออะไรอะไรเงี้ยวาดสัญลักษณ์ resistance อะไรมาเนี่ยคือแบบไม่ได้ยากมากแล้วก็มีเมเนเจอร์เข้ามาสัมภาษณ์เรานะทีเนี้ยเขาก็แบบคุยกับเราเรื่องประสบการณ์ของเราอันนี้ก็คือเน้นประสบการณ์ของเราว่าเราทำอะไรมาก่อนอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นเราเอา iPad ไปด้วยแล้วเราก็เปิดว่าแบบเรามีวิดีโอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราเคยทำนู่นทำนั่นทำนี่มาอะไรเงี้ยเขารับเราเลยคือแบบว่าเขารับเราทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเหมือนด้วยความที่บริษัทเนี่ยค่อนข้างไกลเราเลยบอกเขาว่าเราขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบบริษัทค่อนข้าง traditional มากเราแอบอยากได้แบบโมเดิร์นแบบแล้วเราก็อยากได้แบบความ R&D แบบ advanced นิดนึงเราก็เลยแบบว่าขอคิดดูก่อนอะไรประมาณนี้โอเคแล้วก็บริษัทสุดท้ายเป็นบริษัทที่เรากำลังทำงานอยู่เนาะบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทเกี่ยวกับรถอัตโนมัตินะเราสมัครไปเป็น vehicle dynamic simulation คือเราชอบ simulation มากตั้งแต่แบบปตีปโทก็คือชอบทำมากแล้วคือแบบมันเป็นงานที่หายากมากนะคือแบบว่าเราเห็นตำแหน่งนี้แล้วแบบเราชอบมากแล้วพอเสร็จทีเนี้ยHR โทรมาหาเราเป็นภาษาจีนโอ้โหใจตกลงไปอยู่ที่ตะตุ่มจ้าไม่รู้เขาจะโทรมาอีกหรือเปล่าก็คือบอกเขาว่าเราพูดภาษาจีนไม่ได้ขอภาษาอังกฤษได้ไหมอะไรเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวเขาโทรมาใหม่ใช่ปะแต่ว่าสุดท้ายก็คือเขาส่งอีเมลมาหาเราแทนแล้วก็เราก็ได้สัมภาษณ์ครั้งแรกเป็นกับเอนจิเนียร์นะเป็นทางโทรศัพท์ภาษาอังกฤษของเพื่อนที่โทรมาเนี่ยก็คือดีมากนะคะก็แบบว่าเพื่อนก็คุยกันถูกคอเราบอกเลยว่าแบบเพื่อนร่วมงานของเราที่โทรมาสัมภาษณ์เราคุยกันถูกคอมากแล้วก็แบบเรารู้สึกว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดแล้วเราก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าแบบเดี๋ยวเขาจะเรียกมาคุยกับ CTO ที่บริษัทเราก็แบบโอเคได้อะไรเงี้ยเราก็ไปคุยกับ CTO ที่บริษัทเขาอาทิตย์หน้าแล้วก็เขาให้เราเตรียม presentation ของสิ่งที่เราเคยทำมานะคือ present ตัวเองนั่นแหละ20 นาทีทีนี้เราก็เตรียมไปเต็มที่จัดเต็มเราใส่วิดีโอเข้าไปเต็มไปหมดก็คือแบบอันนี้ก็คือแบบว่าเราขอให้ทิปอย่างหนึ่งนะคะกับทุกคนก็คือแบบเวลาที่เราทำงานอย่างเงี้ยโปรเจกต์ใช่ปะเราถ่ายวิดีโอเก็บไว้บ้างแบบปตีปโทหรือว่าแบบมัธยมอะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่าเรามีอะไรเราก็เก็บเป็นวิดีโอไว้นะเพราะว่าบางทีเราเขียนเรซูเม่ใช่ปะคือมันเข้าใจยากเก็บมาเพราะว่ามันเป็นเท็กซ์คือแบบเราอ่านแล้วยังไม่เข้าใจเลยเก็ตไหมแล้วคือคนที่จะมาอ่านมันจะเข้าใจไหมอะไรอย่างงี้เก็ตไหมแต่ว่าถ้าเรามีวิดีโอมันก็จะแบบมันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยมันจะเข้าใจง่ายกว่าเพราะฉะนั้นแบบถ้าเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เก็บวิดีโอไว้บ้างอันนี้ก็เป็นแบบเทคนิคเนาะโอเคต่อก็คือแบบเราก็ไปถึงใช่ปะแล้วก็พรีเซนต์ตัวเอง20 นาทีทีเนี้ยแบบคือเราคุยถูกคอมากกับ CTO ก็ถูกคอมากคือ CTO ยังแบบยังวัยรุ่นอยู่เลยก็คือแบบ2 คนใช่ปะทั้งเอนจิเนียร์ทั้งแบบทั้งเอนจิเนียร์แล้วก็ทั้ง CTO ใส่เสื้อฮู้ดมาสัมภาษณ์เราคือแบบรองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยกางเกงยีนคือแบบว่าเป็นสไตล์เราเลยก็คือแบบสไตล์แบบวิศวะแล้วคือแบบเราถูกคอมากแล้วคือทีเนี้ยเราก็รู้สึกเลยว่าแบบเราถูกชะตามากทั้งแบบบรรยากาศแล้วก็งานที่เราได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันก็ต้องเป็นที่นี่แล้วแหละแล้วก็เราก็ได้ที่นี่จริงๆอันนี้ก็แบบดีใจมากโอเคอันนี้ก็คือแบบหมดละ6บริษัทที่เราไปมาโอเคสุดท้ายเราก็อยากจะมาบอกทุกคนนะแบบเกี่ยวกับข้อคิดที่เราได้มาจากการสัมภาษณ์6 ครั้งเนี้ย
ก็มีหลายข้ออยู่ข้อแรกเนี่ยก็คือแบบเรารู้สึกว่างานที่เราได้ส่วนใหญ่นะคะเป็นงานที่แบบเราถามคำถามเขาแล้วแบบเราไปถามคำถามโดนใจเขาอะไรประมาณเนี้ยคือเหมือนกับเรารู้สึกว่าถ้าเราไปสัมภาษณ์งานอะเราควรจะเตรียมคำถามไปนิดนึงว่าแบบมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งคำถามหมายความว่าเราสนใจเก็ตปะแล้วคือถ้าเราตั้งคำถามโดนใจเราจะได้งานนั้นไม่ยากเรารู้สึกอย่างนั้นนะโอเคอันนี้ก็เป็นข้อแรกข้อ2ก็คือเรารู้สึกว่าแบบเราควรจะเรียกเงินเดือนแบบไม่ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่สูงเกินไปอันเนี้ยพูดยากว่าอะไรคือต่ำอะไรคือสูงแต่ว่าเราแนะนำว่าให้ไปถามรุ่นพี่แล้วก็ไปถามเพื่อนว่าแบบเขาเรียกกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็เรียกมากกว่านั้นอย่างเราใช่ป่ะเราเรียกมากกว่านั้น 1.5 เท่าก็ลองดูว่าแบบเราจะเรียกประมาณไหนแต่ส่วนตัวเราแนะนำให้เรียกประมาณนี้โอเคแล้วก็สุดท้ายก็คือเราอยากจะบอกว่าหางานเนี่ยมันก็เป็นดวงด้วยส่วนหนึ่งนะคือเหมือนกับว่าคนที่แบบหางานไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่าแบบเป็นคนไม่เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเก็ตปะก็คือเราอยากจะให้กำลังใจทุกคนเนาะที่แบบว่ากำลังหางานอยู่เราขอให้ทุกคนหางานได้แล้วก็เดี๋ยวสักวันมันจะต้องมีงานที่แบบเหมาะกับเราคือแบบจริงๆแล้วอะงานที่เราหาได้มันก็เป็นแบบดวงด้วยส่วนหนึ่งเก็ตปะถ้าสมมติว่าเขาไม่เปิดแบบตำแหน่งนี้เราก็อาจจะยังไม่ได้งานเลยด้วยซ้ำตอนนี้เก็ตไหมเราก็ขอให้แบบทุกคนแบบสู้ๆอะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนโชคดีสุดท้ายก็เราขออวยพรให้ทุกคนแบบได้งานที่ตัวเองต้องการนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่ามีคำถามอะไรก็สามารถทิ้งไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ